สวัสดีครับได้เวลามาติดตามลมฟ้าอากาศกับผมหนุ่มหน้ามนคนพยากรณ์ภัทรดนัยเทศสุวรรณนะครับเปิดศักราชใหม่เราก็ต้องเตือนให้พี่น้องทางภาคใต้เฝ้าระวังอันตรายจากพายุโซนร้อนปลาบึกซึ่งถือเป็นพายุลูกแรกต้อนรับปีใหม่กันเลยนะครับความรุนแรงก็เทียบเท่ากับพายุแฮเรียสที่พัดแหลมตะลุมพุกเมื่อปี 2505 กันเลยนะครับซึ่งถ้าดูตามจุดศูนย์กลางและคาดการทิศทางของพายุนะครับคาดว่าพายุลูกนี้จะเข้าสู่พื้นที่อ่าวไทยในช่วงค่ำคืนวันนี้และจะเริ่มเห็นผลกระทบชัดเจนตั้งแต่คืนนี้เลยนะครับโดยภาคใต้นั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและคลื่นลมในทะเลโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างไล่ไปเกาะสมุยสงขลานราธิวาสคลื่นจะสูง 2-3 เมตรนะครับส่วนจะมีผลกระทบอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันเป็นรายวันเลยนะครับโดยวันพรุ่งนี้วันที่ 3 มกราคมคาดการณ์ว่าพายุปลาบึกจะขยับเข้ามาในพื้นที่ใกล้กับฝั่งอ่าวไทยส่งผลให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาภูเก็ตแต่ที่น่าห่วงก็คือตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยาวไปจนถึงนราธิวาสจะมีฝนตกหนักมากมีลมกระโชกแรงและที่สำคัญคลื่นลมก็จะสูงได้มากถึง 3-4 เมตรนะครับชาวเรือทั้งเรือใหญ่และเรือเล็กขอให้งดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมขณะที่วันที่ 4 มกราคมจะถือว่าเป็นวันที่พายุปลาบึกเคลื่อนตัวเข้าพื้นที่ภาคใต้เต็มตัวเลยนะครับโดยเฉพาะในแนวของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีส่งผลให้ภาคใต้ทั้งหมดกลายเป็นพื้นที่สีแดงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับคือต้องเฝ้าระวังเพราะว่าจะมีฝนตกหนักมากมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและที่สำคัญกว่านั้นครับคลื่นจะสูงได้มากกว่า 5 เมตรนอกจากนั้นแล้วก็ยังส่งผลให้พื้นที่รอยต่อทางภาคใต้จะมีฝนตกหนักด้วยไล่ไปตั้งแต่ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับก่อนที่ในวันที่ 5 มกราคมพายุปลาบึกจะค่อยๆเคลื่อนตัวขยับออกไปทางด้านของฝั่งอันดามันทำให้จังหวัดรอยต่อฝนก็จะเริ่มเบาบางลงแต่ก็ยังคงทำให้พื้นที่ทางภาคใต้เกือบทุกจังหวัดยังมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงอยู่นะครับยกเว้นก็แต่ทางด้านของประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาและภูเก็ตยังคงเป็นพื้นที่สีแดงที่ต้องเตือนให้เฝ้าระวังฝนตกหนักมากต่อเนื่องอีก1 วันนะครับดูตอนล่างกันไปแล้วเราไปดูตอนบนของบ้านเรากันบ้างวันพรุ่งนี้มวลความเย็นก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับส่งผลให้วันพรุ่งนี้เป็นอีกวันที่ตอนเช้ายังคงมีอากาศหนาวได้อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14-19 องศาส่วนพื้นที่อื่นๆก็ยังคงมีลมเย็นๆและก็ลมแรงอยู่นะครับอุณหภูมิเฉลี่ย 18-22 องศาสำหรับพี่น้องทางภาคใต้ในช่วงนี้ต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับหากมีข้อสงสัยขอให้โทรไปสอบถามได้ที่สายด่วนกรมอุตุ1182นะครับผมหนุ่มหน้ามนขอเป็นตัวแทนในการส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทางภาคใต้รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าระวังอันตรายจากพายุปลาบึกขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้หมดเวลาของลมฟ้าอากาศแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับครับคุณผู้ชมครับเสริมคุณภัทรดนัยนิดนึงนะครับเมื่อช่วงประมาณ 5 โมงเย็นที่ผ่านมาครับล่าสุดเลยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ 9 นะครับได้ออกมาเตือนนะฮะเกี่ยวกับพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับว่าจะเข้านะฮะในจังหวัดรอยต่อนะครับระหว่างชุมพรกับสุราษฎร์ธานีในช่วงค่ำของวันศุกร์นี้ย้ำนะครับช่วงค่ำของวันศุกร์นะครับที่ 4 มกราคมนะฮะก็เขาบอกว่าคลื่นในทะเลเนี่ยจะสูง 3-5 เมตรนะฮะถ้านึกภาพให้ออกก็นึกถึงสะพานลอยเนี่ยนะเวลาขับรถทางหลวงเนี่ยสูง 5 เมตรโอ้คุณมันสูงมากเลยนะก็ต้องระมัดระวังกันเลยนะครับแต่น้ำท่วมภาคใต้ก็เชื่อว่ามาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะเพราะว่าออกสู่ทะเลได้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ทุกคนนะคะ